สวัสดีค่ะในวิดีโอนี้เราจะมาเล่าเกี่ยวกับขนมหวานอะไรที่ผู้ป่วยไตจะสามารถทานได้นะคะโดยแขกรับเชิญของหมอวันนี้ก็คือแพตตี้นะคะและสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะและวันนี้เราคุยกันเกี่ยวกับขนมหวานนะคะแล้วก็แพทลิสต์มาให้เนี่ยสามารถทานได้หลากหลายอย่างมากๆนะคะป่วยไตเราบางท่านค่ะกังวลนะคะอันนู้นห้ามอันนี้ห้ามโอ๊ยกังวลไปหมดทุกอย่างเลยเดี๋ยววันนี้นะคะดูเสร็จเนี่ยค่ะท่านจะสามารถมีหลากหลายเมนูในการจะทานได้เลยนะคะขออนุญาตให้แพทเริ่มอย่างนี้เลยนะคะทานอะไรได้บ้างคะแพทที่ถูกถามบ่อยๆค่ะนอกจากเมนูอาหารคาวว่าอันไหนอันนี้กินได้ไหมอันนั้นกินได้ไหมนะคะก็คือเมนูของหวานก็จะถูกถามบ่อยๆเหมือนกันว่าเอาแล้วเป็นโรคไตแล้วกินของหวานอะไรได้บ้างเนี่ยนะคะก่อนอื่นที่จะไปถึงอันไหนกินได้อันไหนกินไม่ได้นะคะเดี๋ยวพูดถึงของหวานก่อนของหวานพอพูดถึงหวานนะคะแน่นอนว่ามันเป็นแหล่งของคาร์โบไฮเดรตหรือว่าน้ำตาลอยู่แล้วนะคะถ้าสมมุติว่ายังไม่ต้องพูดถึงว่าเป็นโรคไตหรือไม่เป็นโรคไตนะคะคนที่จะมีปัญหากับของหวานมากที่สุดเนี่ยคือคนที่เราไม่อยากให้ได้น้ำตาลเยอะๆใช่ไหมคะก็คือคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยแหละถ้ายังไม่ถึงยังไม่เป็นไตอะไรก็ตามถ้าคุมเบาหวานอะไรไม่ดีคือของหวานเราก็จะแนะนำให้เลี่ยงให้พักก่อนอยู่แล้วนะคะแต่พอมาเป็นโรคไตเนี่ยก็จะเหมือนกันเพราะว่าก็จะมีคนที่เป็นเบาหวานแล้วก็คนที่ไม่ได้เป็นเบาหวานถ้าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยต่อให้เราเลือกในสิ่งที่โอเคเหมาะสมกับคนที่เป็นโรคไตแล้วแต่ว่าถ้ากินเยอะๆท่านก็จะได้พลังงานจากน้ำตาลเยอะๆก็อาจจะทำให้คุมน้ำตาลไม่ได้เหมือนกันอันนี้ก็ต้องไประวังอีกขั้นตอนหนึ่งเหมือนกันนะคะทีเนี้ยไอ้ที่ว่ากินได้เท่าไหร่เหมาะสมของแต่ละคนน่ะคืออาจจะต้องเป็นหน้าที่นักกำหนดอาหารคือดูให้รายบุคคลว่าถ้ากินอย่างอื่นเท่านี้แล้วกินของหวานได้เท่าไหนอันนั้นก็จะลึกลงไปอีกนะคะแต่ว่าวันเนี้ยเรามาเบื้องต้นกันก่อนว่าถ้าสมมติว่าจะกินเนี่ยเลือกแบบไหนให้เหมาะสมกับโรคไตของเรานะคะเวลาพูดถึงของหวานกับโรคไตเนี่ยคือมันจะมีปัญหาก็คือว่าของหวานบางอย่างวัตถุดิบที่นำมาใช้เนี่ยมันมีปัญหากับแร่ธาตุบางอย่างกับคนที่เป็นโรคไตแร่ธาตุตัวหลักๆที่จะมีปัญหากับการกินของหวานหลักๆก็คือแร่ธาตุโพแทสเซียมแล้วก็ฟอสฟอรัสฉะนั้นวันนี้ก็คือจะมาบอกให้ทุกคนรู้ว่าเลือกยังไงถ้าโพแทสเซียมสูงเลือกยังไงฟอสฟอรัสสูงเลือกยังไงแล้วกินยังไงดีกับเรามากกว่านะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยนะคะโอเคเริ่มยังไงคะค่ะตัวแรกค่ะก็คือจะเป็นของหวานที่มีปัญหากับโรคไตที่มีปัญหากับแร่ธาตุโพแทสเซียมนะคะที่มีปัญหาเพราะว่าอะไรของหวานที่มีปัญหาที่เราเห็นอยู่บนเนี้ยหนึ่งก็คือวัตถุดิบที่เอามาใช้ทำของหวานนะคะเป็นแหล่งของโพแทสเซียมที่สูงอย่างเช่นเราก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าตระกูลพืชหัวเผือกมันหรือว่ากล้วยฟักทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยก็จะเป็นปัญหาว่าโพแทสเซียมสูงหรือว่าอย่างหนึ่งที่เราคุ้นกันมากๆก็คือมะพร้าวหรือว่ากะทิอันเนี้ยเขาโพแทสเซียมสูงฉะนั้นถ้าวัตถุดิบเหล่านี้มาอยู่ในของหวานก็จะกลายเป็นว่าของหวานเหล่านั้นน่ะมันเป็นของต้องห้ามและกับคนที่เป็นโรคไตแล้วมีปัญหากับโพแทสเซียมที่สูงนะคะอย่างยกตัวอย่างเช่นแกงบวชเนี้ยก็ใส่กะทิใส่เผือกใส่มันเนี้ยค่ะหรือว่ามันเชื่อมเผือกเชื่อมอะไรต่างๆกล้วยบวชชีอย่างเงี้ยอันก็ส่งต่อทั้งน้ำกะทิแล้วทั้งกล้วยอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าข้าวต้มมัดไส้กล้วยอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าไม่ใช่ไส้กล้วยล่ะที่เราใส่กันบ่อยๆขนมไทยก็จะเป็นไส้ถั่วใช่ไหมคะอันนั้นถั่วก็จะเป็นปัญหากับฟอสฟอรัสแหละอันนี้ก็คือวิธีดูว่าถ้าเรามีปัญหากับโพแทสเซียมเราดูก่อนเลยว่าของหวานอันนั้นใช้อะไรทำแล้ววัตถุดิบที่เอามาทำอันนั้นโพแทสเซียมสูงเปล่าหรือว่าฟอสฟอรัสสูงหรือเปล่าอันนี้ก็คือยกตัวอย่างให้ดูคร่าวๆว่าอันนี้คือแหล่งที่โพแทสเซียมสูงนะถ้าเห็นของหวานหน้าตาแบบนี้คนที่มีปัญหากับโพแทสเซียมก็อาจจะต้องเลี่ยงของหวานกลุ่มเหล่านี้ไปก่อนนะคะค่ะอันนี้ที่แพทพูดมามีอะไรบ้างคะมีแกงบวชรวมมิตรมันสำปะหลังเชื่อมฟักทองแกงบวชกล้วยบวชชีกล้วยบวชแล้วก็ชีข้าวต้มมัดไส้กล้วยโรยมะพร้าวนะคะค่ะมีต่อใช่ไหมคะอันนี้ค่ะอันนี้ก็มีต่อ โพแทสเซียมสูงค่ะโพแทสเซียมสูงเหมือนเดิมก็คือเน้นดูที่วัตถุดิบอย่างอันแรกที่เรายกมาทับทิมกรอบอย่างเงี้ยค่ะ
เรากินกับน้ำกะทิเนาะกะทิโพแทสเซียมสูงเงี้ยค่ะเราไส้ทับทิมกรอบเนี่ยส่วนใหญ่ก็ใช้แห้วกันแล้วไอ้เจ้าตัวแห้วเนี่ยก็โพแทสเซียมสูงก็เลยเป็นปัญหาว่าอ่ะไม่ได้แล้วโพแทสเซียมสูงหรือว่าลดช่องน้ำกะทิลดช่องไทยเราเนี่ยค่ะก็ส่วนใหญ่เราก็กินกับน้ำกะทิเราก็รู้ว่าน้ำกะทิโพแทสเซียมสูงอีกเหมือนกันอันเนี้ยก็จะกลายเป็นว่าไม่ได้กับคนที่โพแทสเซียมสูงหรือว่าบัวลอยที่ยกตัวอย่างมาคือบัวลอยเผือกเพราะว่าไอ้เจ้าเผือกเรารู้อยู่แล้วโพแทสเซียมสูงถูกไหมคะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่เผือกอย่างเดียวเดี๋ยวนี้บัวลอยก็คือมักจะทำเป็นสีให้หน้าตาน่าทานใช่ไหมคะบางทีสีเหลืองเนี่ยก็ทำจากฟักทองบ้างอันนี้ก็โพแทสเซียมสูงได้เหมือนกันหรือทำจากเผือกจากมันอะไรต่างๆเราก็ต้องดูว่าวัตถุดิบมาจากอะไรนะคะแล้วบัวลอยวัตถุดิบอีกหลักๆอีกอย่างหนึ่งก็คือกะทิถูกไหมคะอันก็เป็นแหล่งของโพแทสเซียมสูงเช่นกันฉะนั้นบัวลอยก็เป็นแหล่งอาหารต้องห้ามสำหรับคนที่มีโพแทสเซียมสูงนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวถ้าช่วงหน้าร้อนเนี่ยข้าวเหนียวมะม่วงก็จะฮอตฮิตมากนะคะเรารู้อยู่แล้วว่ามะม่วงเนี่ยเป็นผลไม้ที่โพแทสเซียมสูงเนาะแล้วเวลาเราทานเราก็ราดน้ำกะทิลงไปอีกกะทิโพแทสเซียมสูงอีก2 ต่อฉะนั้นข้าวเหนียวมะม่วงก็กลายเป็นว่าต้องห้ามอีกสำหรับคนที่โพแทสเซียมสูงหรือว่าขนมเผือกขนมมันขนมกล้วยอย่างเงี้ยค่ะเรารู้อยู่แล้วกล้วยเผือกมันฟักทองอย่างเงี้ยค่ะเป็นแหล่งของโพแทสเซียมที่สูงแล้วเอามาคลุกกับมะพร้าวอีกเป็นแหล่งที่ให้โพแทสเซียมสูงเช่นกันอันนี้ก็กลายเป็นของต้องห้ามอีกนะคะสำหรับคนที่มีปัญหากับโพแทสเซียมในเลือดทีถ้าถามว่าอันเนี้ยพูดถึงปัญหามีปัญหานะกับคนที่มีปัญหากับโพแทสเซียมในเลือดสูงแล้วถ้าเป็นไตล่ะแต่ว่าโพแทสเซียมในเลือดไม่สูงแล้วกินได้ไหมคะคำตอบก็คือได้แหละแต่ว่าคำว่าได้เนี่ยมันก็มีแต่อีกถ้าโพแทสเซียมไม่สูงแล้วท่านเนี่ยอยู่ในระยะต้นๆก็คือ1 2 3อย่างเงี้ยค่ะเวลากินแหล่งของโพแทสเซียมสูงอาจจะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าไตยังสามารถขับโพแทสเซียมได้ดีอยู่แต่ถ้าตอนนี้ท่านอยู่ในระยะท้าย 3D 4 5อย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ท่านโพแทสเซียมในเลือดไม่สูงแต่ถ้ากินแหล่งโพแทสเซียมเข้าไปเยอะๆไตของท่านอยู่ในจุดที่อาจจะขับโพแทสเซียมได้ไม่ดีกลายเป็นว่าโพแทสเซียมกลับมาสูงขึ้นได้อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อแต่ที่ต้องระวังเข้าไปอีกนะคะใช่ก็จะเห็นว่าทานได้นะคะ แต่ทานไม่ได้นะคะ แต่เห็นไหมคะก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะนี่อันนี้ก็คือ2 สไลด์เกี่ยวกับเรื่องของเกลือแร่โพแทสเซียมสูงนะคะนอกจากนี้ค่ะขนมหวานนะคะยังมีเรื่องของฟอสฟอรัสที่ต้องดูด้วยนะคะค่ะ ก็ก็เหมือนเดิมค่ะเราดูว่าฟอสฟอรัสมาจากอะไรแล้วอยู่ในวัตถุดิบนั้นๆไหมนะคะอย่างที่ยกตัวอย่างให้ดูขนมเบื้องเรารู้อยู่แล้วแป้งมีไข่แดงแน่ๆแล้วขนมเบื้องค่ะบางทีแบบหน้าของขนมเบื้องก็เป็นฝอยทองบ้างหรือว่าเป็นครีมเยอะๆบ้างนะคะอันนี้ก็เป็นแหล่งของฟอสฟอรัสที่สูงเช่นกันเนาะครีมนมใช่ไหมคะเป็นแหล่งของฟอสฟอรัสแล้วฝอยทองก็มีไข่แดงก็เป็นแหล่งของฟอสฟอรัสใช่ไหมคะไม่ต้องพูดถึงเลยทองหยิบทองหยอดฝอยทองอันนี้มาแบบเน้นๆเลยก็มีส่วนประกอบของไข่แดงฟอสฟอรัสก็จะสูงแน่ๆแล้วอีกอย่างหนึ่งอะค่ะที่แบบพอเราอายุเพิ่มมากขึ้นของหวานอันที่เป็นน้ำเนี่ยก็จะคล่องคอนะคะอย่างเต้าถึงเนี่ยบางร้านเนี่ยใช้เต้าถึงทานกับน้ำเชื่อมเฉยๆบางร้านใช้ทานกับน้ำลำไยถ้าสมมุติว่าเต้าถึงนั้นทานกับน้ำเชื่อมเฉยๆเต้าถึงเนี่ยก็จะเป็นส่วนผสมของแบบแหล่งธัญพืชต่างๆถั่วต่างๆใช่ไหมคะอันนี้เรารู้ว่าฟอสฟอรัสเขาจะสูงหน่อยใช่ไหมคะถ้าทานกับน้ำเชื่อมก็อาจจะได้ฟอสฟอรัสอย่างเดียวแต่ถ้าบางร้านเนี่ยเต้าถึงใช้น้ำเชื่อมที่เป็นน้ำลำไยต้มค่ะเรารู้ว่าลำไยโพแทสเซียมสูงนะบวกกับการกินธัญพืชเยอะๆแบบนี้ก็จะได้ทั้งโพแทสเซียมแล้วก็ฟอสฟอรัสเช่นกันนะคะหรือว่าอื่นๆอย่างเช่นเรารู้อยู่แล้วว่าตระกูลถั่วธัญพืชเนี่ยมีปัญหากับฟอสฟอรัสนะถ้าเอามาต้มน้ำตาลเฉยๆอย่างเช่นถั่วเขียวถั่วแดงถั่วดำต้มน้ำตาลพวกนี้ก็จะได้ฟอสฟอรัสที่สูงนะคะกลุ่มของหวานเหล่านั้นหรือว่าบางทีอะค่ะตามข้างทางก็อาจจะมีแบบธัญพืชที่คลุกกับมะพร้าวคลุกกับน้ำตาลค่ะบางทีข้าวโอ๊ตข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยค่ะงาอะไรต่างๆที่คลุกกับน้ำตาลกลุ่มเหล่านั้นก็จะให้ฟอสฟอรัสที่สูงเช่นกันนะคะหรือว่าอย่างหนึ่งเนี่ย
ก็คือสังขยาเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามีส่วนผสมของไข่แดงใช่ไหมคะถ้ามีสังขยาอยู่ในเมนูนั้นๆอ่ะก็จะได้ฟอสฟอรัสที่สูงแล้วนะคะฉะนั้นเหมือนคล้ายๆกับโพแทสเซียมถ้ามีปัญหากับฟอสฟอรัสในเลือดสูงก็จะต้องหลีกเลี่ยงกลุ่มเหล่านี้ที่มีส่วนประกอบมาจากแหล่งอาหารที่ฟอสฟอรัสสูงค่ะทีนี้ถ้าเกิดรวมพลเลยค่ะทั้งฟอสฟอรัสทั้งโพแทสเซียมมาพร้อมกันเลยค่ะอยู่ในอาหารอะไรบ้างคะอันนี้ก็จะรวมพลนิดนึงก็คือถ้ากินอันนี้ก็คือได้ทั้งฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมสูงนะคะอย่างเมื่อกี้เราพูดถึงสังขยาถูกไหมคะว่ามีไข่แดงได้ฟอสฟอรัสแต่ถ้าสังขยานั้นมันมาอยู่กับวัตถุดิบที่ให้โพแทสเซียมสูงด้วยอย่างฟักทองเนี้ยค่ะก็จะกลายเป็นว่าเราได้ทั้งฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมบางคนไม่พอนะคะเดี๋ยวนี้มีแบบสังขยาฟักทองแล้วก็โรยฝอยทองข้างบนอีกนะคะก็จะได้ฟอสฟอรัสเพิ่มเข้ามาอีกทางหนึ่งนะคะหรือว่าอย่างเมนูที่ยกขึ้นมาก็คือข้าวเหนียวดำเปียกลำไยอย่างเงี้ยค่ะข้าวเหนียวที่ยังไม่ได้ขัดสีเนาะสีดำๆก็จะมีฟอสฟอรัสที่สูงลำไยมีโพแทสเซียมสูงฉะนั้นเอามาคู่กันก็จะได้ทั้งฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมนะคะหรือว่าเจ้าบัวลอยที่กินกับน้ำกะทินะแต่ว่าห่อไส้ข้างในเป็นธัญพืชเนี้ยค่ะอันนี้ธัญพืชบางทีใส่งาดำเนี้ยค่ะก็จะมีฟอสฟอรัสที่สูงใช่ไหมคะอันเนี้ยก็มากินกับน้ำกะทิอีกก็จะเป็นปัญหาว่าได้ทั้งสองอย่างทั้งฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมหรือว่าบัวลอยไม่ได้ใส่ไส้ธัญพืชอะไรนะแต่ว่าเป็นบัวลอยไข่หวานมีไข่แดงด้วยอันนี้ก็จะได้กะทิโพแทสเซียมไข่แดงฟอสฟอรัสก็จะได้2อย่างเหมือนกันแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะก็คือฮอตฮิตมากทุกคนน่าจะแบบชอบนะคะก็คือลอดช่องทรงเครื่องน้ำกะทิพอพูดถึงทรงเครื่องอะค่ะเราก็จะพูดถึงเครื่องต่างๆของลอดช่องเนาะแล้วเครื่องต่างๆของลอดช่องมันก็มีหลากหลายค่ะที่เราคุ้นๆกันก็จะแบบแตงไทยข้าวโพดข้าวเหนียวดำเผือกอย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ยถ้าเลือกไอทรงเครื่องผิดเนี่ยเราก็จะได้ทั้ง2แบบเหมือนกันอย่างที่พูดมาสมมติว่าเป็นเลือกเป็นแตงไทยก็จะกลายเป็นว่าเป็นแหล่งของโพแทสเซียมที่สูงเลือกเป็นข้าวโพดก็ได้ฟอสฟอรัสที่สูงถ้าเลือกใส่ข้าวเหนียวดำก็ได้ฟอสฟอรัสมาเลือกใส่เผือกก็ได้โพแทสเซียมมาอย่างเงี้ยค่ะถ้ากินแบบทรงเครื่องเลยก็จะได้ทั้งฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมอย่างที่ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะแต่ถ้าลอดช่องน้ำกะทิเฉยๆมีแค่ตัวลอดช่องเขียวๆกับน้ำกะทิอย่างนั้นก็จะได้โพแทสเซียมอย่างเดียวเพราะมีแค่น้ำกะทิที่ให้โพแทสเซียมสูงค่ะอันนี้ก็คือถ้ากิน2อย่างอันนี้คอมโบกันก็คือมาเป็นชุดได้ทั้งฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมสูงก็จะเห็นว่าอันนี้นะคะกำลังพูดถึงหมวดอาหารที่ควรจะจำกัดในผู้ป่วยไตนะคะโดยแพทย์พูดเนี่ยหมอคิดว่าน่าจะมีอยู่4กรณีนะคะกรณีที่1ค่ะท่านใดนะคะมีผลเลือดโพแทสเซียมสูงหรือค่อนสูงหรือแนวโน้มจะสูงนะคะในอาหารหวานกลุ่มแรกๆที่แพทย์เล่าให้ฟังเนี่ยค่ะควรจะทานอย่างจำกัดหรือควรจะเลี่ยงไปก่อนนะคะกลุ่มที่2คือผู้ป่วยท่านใดค่ะมีผลเลือดฟอสฟอรัสนะคะสูงหรือค่อนสูงหรือแนวโน้มจะสูงค่ะท่านก็ไปดูนะคะขนมต่างๆที่แพทย์เลือกมาให้นะคะฟอสฟอรัสสูงท่านก็เลี่ยงนะคะหรืองดไปก่อนนะคะหรือลดนะคะกลุ่มที่3ค่ะท่านมีผลเลือดทั้งโพแทสเซียมและฟอสฟอรัสสูงหรือค่อนสูงหรือแนวโน้มจะสูงนะคะกลุ่มนี้ค่ะอันไหนคอมโบที่แพทย์บอกนะคะกลุ่มนี้ท่านควรจะเลี่ยงนะคะรวมไปถึงอันนี้หมอเติมให้นะคะกลุ่มที่4นะคะคือในกรณีที่ท่านเป็นเบาหวานและน้ำตาลยังคุมไม่ดีค่ะใดๆอันนี้รวมทั้งหมดเลยนะคะกลุ่มอาหารหวานค่ะกลุ่มนี้ทั้งหมดมีคาร์โบไฮเดรตนะคะจะใช้แบบเดิมว่าไม่ได้ห้ามนะคะแต่ท่านควรจะรู้ว่ากลุ่มนี้ทั้งหมดค่ะเป็นกลุ่มที่ท่านควรจะจำกัดนะคะและเมื่อไหร่ก็ตามที่คุมอาหารจนระดับน้ำตาลสามารถคุมได้ก็ค่อยมาเริ่มกันใหม่อีกทีนึงนะคะนี่ก็จะมีข้อสงสัยแพทห้ามหมดเลยแต่ต้นรายการห้ามหมดเลยเดี๋ยวแพทจะมีนะคะอันไหนทานได้ค่ะไปต่อนะคะใช่ค่ะก็ที่พูดมาก่อนหน้านี้มีแต่ห้ามทั้งนั้นเลยนะคะอันนั้นก็กินไม่ได้นี้ก็กินไม่ได้นะคะแล้วที่กินได้มีอะไรบ้างนะคะสำหรับตัวที่กินได้เนี่ยค่ะมันก็จะมีเหตุผลแล้วก็สาเหตุของมันอยู่เหมือนกันว่าทำไมถึงเลือกกินแต่พอเป็นไตหรือว่าเรา
มีโรคประจำตัวอะไรสักอย่างค่ะคำว่ากินได้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ มันก็ยังมีแต่มีวิธีการเลือกที่เหมาะสมต่ออีกเช่นกันนะคะไปที่ตัวแรกก่อน ตัวแรกเนี่ยตัวที่กินได้เนี่ยก็จะเป็นสาคูแต่ก็มีแต่เหมือนกัน เพราะว่าเวลาทำสาคูเนี่ยเราต้องดูว่าเราทำสาคูกับวัตถุดิบอะไร สมมุติเราทำสาคูกับพวกแบบถั่วดำเนี่ยค่ะที่เห็นในรูปถั่วดำเผือกลำไยเรารู้อยู่แล้วกลุ่มนั้นมีฟอสฟอรัสโพแทสเซียมสูงถ้าเรากินสาคูกับกลุ่มเนี้ยก็จะกลายเป็นว่าไม่ได้แล้วแต่ถ้าสมมุติว่าเรากินสาคูแล้วเราแค่ใส่แบบข้าวโพดมาตัดหน่อยให้มันมีสีสันอันเนี้ยก็จะไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าอันที่บอกว่าสาคูกินได้ข้อดีของสาคูเนี่ยเขาเป็นแป้งที่ปลอดโปรตีนเนาะไม่ให้โปรตีนฉะนั้นระยะที่ถูกจำกัดโปรตีนมากๆถ้ากินแป้งของหวานที่ทำมาจากแป้งปลอดโปรตีนอย่างเงี้ยก็จะเป็นข้อดีว่าท่านทานพลังงานจากตรงนี้ได้มากขึ้นโดยที่ไม่ไปกินพื้นที่โปรตีนที่ท่านจะทานเนื้อสัตว์อะไรได้น้อยลงนะคะแต่ถ้าให้แนะนำเลยเนี่ยเมนูสาคูอะค่ะเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะกินกับน้ำกะทิเราสามารถเปลี่ยนกะทิจากกะทิมะพร้าวเป็นกะทิธัญพืชได้อันนี้ท่านก็จะได้โพแทสเซียมที่น้อยลงจริงๆไม่ใช่เมนูสาคูอย่างเดียวนะคะทุกๆเมนูที่ใช้น้ำกะทิสามารถเปลี่ยนจากกะทิมะพร้าวเป็นกะทิธัญพืชได้นะคะถ้าจะดีสุดๆเลยเราไม่เป็นกะทิเราเลือกเป็นนมสดได้เพราะว่าไอ้เจ้านมสดเนี่ยเราเลือกได้ด้วยว่ามันจะแบบไขมันน้อยไขมันมากหรือแบบไม่มีไขมันคือถ้าจะดีกับเรามากกว่าก็คือเราเลือกแบบไม่มีไขมันนะคะใช้มาใช้แทนกะทิได้แล้วถ้ากินกับสาคูกับนมจืดที่แบบไขมันต่ำมันก็แบบไม่มีรสชาติถูกไหมคะเราก็สามารถใส่น้ำเชื่อมลงไปตัดให้มันหวานได้แล้วก็ใส่ผลไม้มาประดับได้โดยเลือกจากผลไม้ที่โพแทสเซียมต่ำอย่างที่จะเจอบ่อยๆที่ตลาดก็จะเป็นใช้แตงโมอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นสาคูแตงโมนมสดเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นเมนูที่แนะนำมากกว่าสำหรับคนที่เป็นโรคไตในเมนูสาคูนะคะก็จะดีกว่าการใช้เผือกใช้ลำไยใช้ถั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะยังมีเมนูอื่นทานได้เยอะเลยค่ะมีเมนูอื่นทานได้อย่างหลักๆที่เห็นอย่างขนมชั้นนะคะก็คือแค่เป็นแป้งใส่น้ำตาลเนาะอันนี้ก็ไม่ห่วงเรื่องกะทิเรื่องโพแทสเซียมอะไรก็คือทานได้แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะจากสาคูเนี่ยเราพูดถึงแป้งปลอดโปรตีนใช่ไหมคะมันก็มีแป้งปลอดโปรตีนอีกหลายอย่างเหมือนกันนะคะที่ถูกเอามาทำของหวานเนาะอย่างเช่นที่เราจะเห็นแบบชัดๆที่แตกต่างกันออกไปค่ะแป้งที่ปลอดโปรตีนเนี่ยเราจะเห็นแบบเป็นตัวใสๆนะคะคือเขาจะทำมาจาก2แป้งหลักๆก็คือ1แป้งมันสำปะหลังหรือว่าแป้งถั่วเขียวอย่างเงี้ยค่ะอย่างสลิมเนี้ยทำมาจากแป้งถั่วเขียวเนาะเป็นแป้งปลอดโปรตีนเหมือนกันลอดช่องสิงคโปร์ทำมาจากแป้งมันสำปะหลังเนาะเป็นแป้งปลอดโปรตีนเหมือนกันหรือว่าเจ้าตัวคองแข็งแก้วค่ะตัวใสๆเหมือนกันเนาะทำมาจากแป้งมันสำปะหลังเหมือนกันคือกลุ่มเนี้ยก็ถ้าสมมติว่าถูกจำกัดโปรตีนเหมือนกันก็ถ้าทานแบบคาร์โบไฮเดรตจากกลุ่มเนี้ยก็จะช่วยไม่ไปกินพื้นที่การกินเนื้อสัตว์ของท่านได้อีกเช่นกันแต่ว่าเมนูเหล่านี้ที่พูดไปค่ะอย่างสลิมลอดช่องหรือว่าคองแคงเนี่ยโดยปกติเราก็กินกับน้ำกะทิเนาะถ้าเกิดว่าจะดีมากกว่าถ้าเราทำได้เองอย่างที่บอกเราเลือกใช้ลอดช่องกะทิธัญพืชหรือว่าถ้ามันต้องซื้อมาจากตลาดจริงๆเราก็เลือกที่จะซดน้ำให้น้อยหลีกเลี่ยงการซดน้ำกะทิอย่างเงี้ยค่ะเราก็กินเป็นตัวเนื้อเอาตัวถัดไปที่เราทานได้นะคะก็คือไอ้เจ้าเฉาก๊วยเนี่ยแหละนะคะแต่ว่าเฉาก๊วยเนี่ยมี2แบบที่เราเห็นกันตามตลาดนะคะก็จะมีเฉาก๊วยกับน้ำเชื่อมเนาะแล้วก็เฉาก๊วยนมสดถ้าจะต้องเป็นโรคไตเราก็จะเลือกเป็นเฉาก๊วยน้ำเชื่อมนะคะก็จะให้แต่คาร์โบไฮเดรตอย่างเดียวแต่ถ้าเราเลือกเป็นเฉาก๊วยนมสดเรารู้อยู่แล้วนมมีฟอสฟอรัสมีโปรตีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นเราก็ไม่อยากได้เป็นส่วนเกินของเรามาท่านจะต้องเลือกทานของหวานเราก็จะเลือกเป็นเฉาก๊วยน้ำเชื่อมนะคะหรือว่าอีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆเลยสำหรับคนที่เป็นโรคไตนะคะก็คือตัววุ้นแต่ว่าวุ้นเนี่ยต้องดูอีกว่าทำมาจากอะไรสมมุติว่าถ้าเป็นแบบวุ้นแค่วุ้นน้ำหวานแล้วก็วุ้นที่ตกแต่งสีสังเคราะห์หรือว่าสีจากธรรมชาติเป็นวุ้นใบเตยวุ้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่เป็นปัญหาเลยเพราะท่านก็จะได้แค่น้ำตาลนั่นแหละแต่ถ้าเป็นวุ้นเช่นวุ้นกะทิทำมาจากมะพร้าวหรือว่าเป็นวุ้น
น้ำผลไม้หรือใส่ผลไม้บางอย่างที่โพแทสเซียมสูงๆอันเนี้ยท่านก็จะมีปัญหากับโพแทสเซียมเนี่ยก็ต้องเลือกแล้วว่าถ้าเป็นวุ้นต้องทานวุ้นแบบไหนก็อย่างที่ยกตัวอย่างให้ดูว่าเป็นวุ้นน้ำหวานวุ้นสีอันเนี้ยก็จะดีกับท่านมากกว่านะคะไม่ต้องกังวลเรื่องแร่ธาตุ โอเค ยังเหลืออีกหนึ่งขนมหวานนะคะ ถามแพทเลยค่ะ อันนี้ทานได้ปะคะ อีกตัวสุดท้ายนะคะก็คือทุกคนน่าจะชอบโดยเฉพาะหน้าร้อนนะคะก็คือเจ้าน้ำแข็งใสน้ำแข็งใสหลายๆคนจะถูกถามแหละแบบน้ำหวานน้ำเชื่อมทานได้ไหมนะคะก็คือทานได้น้ำแข็งใสทานได้แต่ปัญหาของการทานน้ำแข็งใสก็คืออย่างแรกเนี่ยคือนมเพราะว่านมเนี่ยมีฟอสฟอรัสที่สูงถูกไหมคะถ้าเราใส่นมเยอะๆก็จะกลายเป็นว่าเป็นข้อห้ามและทีนี้เวลาเราทานน้ำแข็งใสอีกอย่างหนึ่งอะค่ะเราก็จะเลือกหน้าเลือกเครื่องใช่ไหมคะเวลาทานถ้าเราเลือกเครื่องที่มีปัญหากับแร่ธาตุเราอย่างเช่นโพแทสเซียมก่อนอย่างแตงไทยเผือกมันเชื่อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีปัญหาแล้วว่าเราได้โพแทสเซียมที่เยอะมาหรือว่าเลือกแหล่งของฟอสฟอรัสบ้างอย่างเช่นข้าวโพดถั่วต่างๆลูกเดือยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีปัญหาว่าท่านก็จะได้ฟอสฟอรัสมาแต่ถ้าท่านเลือกเครื่องที่ไม่มีปัญหากับแร่ธาตุอย่างเช่นกลุ่มวุ้นกลุ่มเม็ดสาคูกลุ่มเฉาก๊วยหรือกลุ่มลูกชิดอะไรพวกนี้ค่ะอันนี้ก็จะดีกับท่านมากกว่านะคะน้ำแข็งใสเนี่ยอยู่ที่การเลือกเครื่องเลยนะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ไม่ใส่นมก็จะดีที่สุดแต่ถ้าขอนิดนึงนะใส่พอให้มันแบบมีรสชาติหน่อยอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะอันนี้ก็รวบรวมมาให้ว่าอันไหนทานได้อันไหนมีปัญหาสำหรับแต่ละคนที่มีปัญหากับแร่ธาตุต่างๆสำหรับเมนูของหวานค่ะค่ะ หลากหลายอาหารนะคะ มีทั้งอันไหนที่ควรจะเลี่ยงด้วยเหตุผลอะไรนะคะสำหรับบางท่านที่ชอบถามว่าอันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะเวลาเห็นไหมคะเวลานักกำหนดอาหารเขาจะตอบเนี่ยค่ะเขาจะบอกเหตุผลด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดท่านเรียนรู้เป็นเหตุผลว่าเพราะอะไรเนี่ยค่ะบางทีอาจจะไปเจอขนมหวานแบบอื่นนะคะแต่ท่านก็จะเรียนรู้แล้วก็จะเข้าใจว่าอันนี้ทานได้เพราะอะไรไม่ได้เพราะอะไรแล้วเดี๋ยวไปปรับใช้ได้นะคะเวลาเจออาหารที่บางทีเราไม่ได้ลิสต์มานะคะแล้วก็มีหลากหลายอย่างเห็นไหมคะบอกแล้วว่าดูจบเนี่ยจะมีอาหารจะมีขนมหวานที่ทานได้อีกตั้งหลายอย่างนะคะบางท่านเนี่ยยอมตัดใจเลยนะคะอยากให้ไตดีโดยที่ยอมไม่ทานขนมหวานเลยนะคะซึ่งที่จริงแล้วค่ะเห็นไหมคะทานได้ตั้งหลากหลายอย่างนะคะก็สำหรับท่านใดนะคะที่ดูแล้วอาจจะยังมีข้อสงสัยใดๆนะคะหรือไปเจอขนมหวานใดๆนะคะแล้วก็ยังรู้สึกว่าอยากจะถามใดๆนะคะขออนุญาตคอมเมนต์มาใต้วิดีโอข้างล่างนะคะแล้วก็เดี๋ยวหมอกับทีมงานจะค่อยมาช่วยๆกันตอบอีกทีหนึ่งนะคะนี่ขอบคุณแพทมากนะคะก่อนจากกันไปในเทปนี้แพทมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะก็วันนี้ให้ไปอย่างหนักหน่วงแล้วค่ะ ให้ไปอย่างหนักหน่วงแล้ว ก็ค่ะถ้ามีอะไรคำถามอะไรเพิ่มเติมที่มันไม่ได้อยู่ในรายการของหวานก็ถามเข้ามาได้ค่ะเนาะแล้วก็ถ้าไม่งั้นลาไปเลยแล้วกันนะคะส ค่ะ วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ